สวัสดีค่ะพบกับหนูรายการ Lovely Animal ค่ะวันนี้จะมีสัตว์น่ารักมานำเสนอค่ะเป็นชูการ์ไกเดอร์เพศเมียค่ะอายุประมาณ3เดือนครึ่งค่ะน่ารักมากสมบูรณ์มากค่ะตัวนี้พ่อเป็นโมแม่เป็นโมค่ะจะเห็นได้ว่าเขามีหัวอยู่ที่เป็นหัวใจอยู่ที่หัวไม่ใช่หัวอยู่ที่หางขาวค่ะ ตัวนี้ทานเองได้แล้วค่ะทานได้หมดทุกอย่างยกเว้นพวกหนอนนะคะเพราะว่าน้องเขายังเด็กอยู่ดูได้เลยค่ะว่าเขาไม่ร้องไม่ส่งเสียงอะไรเลยตัวก็สะอาดสะอ้านค่ะเลี้ยงมาเองกับมือสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่0816582308 Line WhatsApp ก็ได้นะคะวันนี้กับฮันนี่บายบายแล้วเจอกันนะคะ